สบายดีพ่อแม่พี่น้องได้แล้วพี่น้องกลับมาพบกันอีกตามเคยขอโทษขออภัยอินเทอร์เน็ตมันมีปัญหาเนาะWi-Fi มีปัญหาแต่คงจะได้แล้วพี่น้องถ้าป้อนแม่เนาะแม่บ้านเขามาต้องเบิ่งเด้อแม่บ้านเด้อเพราะว่าเพิ่นยังบ่ทันจบมันคัดออกก่อนเนาะอันนี้แหละพี่น้องถึงจะได้ก็เฮาคนฮักษาฮักแผ่นดินยากก็เฮ็ดมันสิยากขนาดใดก็ต้องได้เฮ็ดได้ทำต้องได้ออกมาเถียงกับบักทำรุ่นท่องสิงคำใต้สิพันดอนบ่ต้องยุดบ่ต้องย้อนบ่ต้องย่านกับพวกนี้เอาแก้วเข้ามาบ้านเฮานี่เฮาต้องได้ออกมาเว้ามาว่าออกมาด่ามันแบบซึ่งหน้ากันเฮามีหนทางถนนเฮาเดินเข้าไปตั้มมันอยู่ปัจจุบันนี้คือสัญญาพี่น้อง54 62 73อันนี้แหละมันยากแก้วมันยากที่สุดพี่น้องคนเฮาถ้าเกิดมาครั้งเดียวชีวิตนี่ต้องมีความรักชาติรักแผ่นดินต้องเฮ็ดเพื่อชาติเพื่อแผ่นดินต้องออกมาเพื่อให้ชาติเฮาได้กลับเราต่อขึ้นมาเฮาต่อสู้ด้วยกันบักบันด้วยกันมันสิทุกข์สิยากลำบากแสนเข็ญปานใดก็บ่ต้องหยุดต้องถอยคือขน่อยเองมันสิยากปานใดก็ดำเนินต่อไปจังซี่ล่ะขน่อยทั้งจังได๋ก็พี่น้องเฮาทุกคนมาคนเข้ามาแล้วเนาะขอรับสายกันมื้อสบายดีขน่อยสบายดีครับได้ยินดีไว้น้ำแทงได้ยินดีขน่อยได้ยินดีสิเอาก็ได้เด้อปานนี้เด้อผมก็ได้นี่คิดดีกับแปลงแบบแปลงในหน้ามนุษย์โดยอันนี้ว่าเนี่ยทหารคนยากคนจนน้ำไม่ไปบ้านน้ำก็ยังแซ่บอันนี้น้ำแทงน้ำตัวก็ต้องสอดรู้ชะตาพระบิดาเรื่องน้ำแทงเด้อโดยขอบคุณใจได้เด้อน้ำแทงสบายดีสบายดีนั่งคิดสระเวลาสระเพื่อสระแห้งสระน้ำคิดน้ำใจขอบคุณใจได้เด้อแต่ก็สบายดีน้ำทานน้ำตกพอดีทานสดจ้าเนาะอยู่เลยผมมาเนาะเลยเนาะสบายดีเด้อท่านเด้อที่เป็นแค่นำไอ้พวกครูไอ้น้องของเฮาแล้วเขาเดินทั้งทานนะคนคำพูเนี่ยได้คนสุดใจวงสวรรค์นกเลยเนาะประธานสูงสุดของทางเราทำก็พวกเขาเนาะสบายดีได้ทานเด้อแต่เขาเดินทั้งทานในคนบัวทองพวกที่วงศานกเลยเนาะสบายดีได้ทานเด้อต้องขอบทั้งคู่เขาเดินทั้งทานในคนสีแดงก็จะมาวงนกเลยเนาะสบายดีได้ทานไง3ทานไม่พ้นที่ยังชีวิตอย่างยืนดูน้ำลูกน้ำหลานน้ำพี่น้ำน้องน้ำอันนี้ของศาสตร์ขอให้ทานทั้ง3เป็นนักเป็นต่ออะไรเป็นนักผู้คนใช้ลูกกระดานเนี่ยกี่ให้น้องเด้อตอนในเมืองขอเรียนถึงท่านอันนี้ขายที่เชียงใหม่นกเลยนะเป็นไงน่าสบายดีว่าท่านทั้งสมาชิกนักกุเก่าแต่เป็นสไตล์เนาะขอสบายดีท่านทั้งขอทั้งครัวขอเรียนถึงจิตปรึกษาของ3เราทำก็ทุกท่านเนาะได้ธรรมชาติได้ไงโดยกุศลเข็มจิตสบายดีแล้วท่านที่ว่าแถลงข่าวลงไปแล้วก็พอดีน้ำแทงกับทีวีวัดหน้าก็ผมได้ตอนตัวเอกกุศลเข็มจิตที่แถลงข่าวไป
เออสำหรับขอสนับสนุนการที่ว่าแสดงข่าวลงไปเนาะถึงครับน้ำแสดงข่าวลงไปนะขอสนับสนุนแน่นว่าที่ยังก็ได้ก็กันเป็นกันเดี๋ยวได้ได้คำแดงน้ำมาลงเนาะอะไรเนาะสิ่งสามเหลี่ยมหัวหน้าในอดีตหัวหน้ากู้สักให้ฝากสามสบายได้ไงเด้อเราบุญเทียมพอดีจิตเนาะสบายดีเด้อทานเด้อตั้งครอบตั้งครัวแต่เราเจ้าพร้อมสมบัติสบายดีทานไงเด้อตั้งครอบตั้งครัวเด้อทานเด้อและพันตีคุณฟังบ่เนาะอะไรเนาะสบายดีเด้อทานเด้อตั้งครอบตั้งครัวเด้อและหัวหน้านักวิชาของสมาชิกทางกล้าเขาถูกตัดถูกเมืองเนาะเลยเนาะไปเด้อต้องกับสมาชิกของทางกล้าของพวกเขาสมาชิกทางวันสมาชิกซื้อและพ่อแม่พี่น้องที่สนับสนุนนั่งเบิ่งนั่งฟังอยู่ในขณะนี้เนาะเลยเนาะสบายดีน้ำเบื่อทุกท่านแต่ทานเป็นสารใหญ่ต่อยบุเรียนเกี่ยวประเสริฐนะทั้งครอบครัวด้วยทานเด้อและสมาชิกของน้องทุกท่านน่าเคยหน้าเฮาขอสบายดีหมวกเป็ดสีเขียวก็เป็นยังไงเนาะเดี๋ยวอยู่นั่งอยู่ว่าหรือกำลังแต่งเพลงอยู่บ่เนาะนั่งไปเด้อของลำแทงก็บอกครับก็ได้แล้วได้อยู่ได้ขน่อยว่าไปเลยบอกไปเลยบอกไปยังบอกอยู่ว่าโอ้ยแต่มาเห็นที่อยู่ว่าเห็นที่รับเลยแต่ยุดเดี๋ยวนะยุดนั่งกันเลยว่าคนอยากทำเด้อว่านั่งฟังนะครูน้องทั้งหลายไอ้ยับออกไปยับสบายดีน้ำมันไปกระบัวเดียนแก้วเสร็จวันนี้ด้วยน้องเด้อที่รับผิดชอบดูเทนเนสซีเนาะท่านนี้นำผ้าสนั่นนะก็สบายดีด้วยน้องเด้อคงสุดนทุกทีเดียวสบายดีด้วยน้องเด้อนั่งบริษัทโฟผู้จับอยู่ดำเนินอย่างสิตัวเองเพื่อนร่วมต้องนึ่งดูร้านเอาใจใส่ในคณะนี้และในภาวะนี้ยาหนองเวจันไปดีด้วยน้องเด้อยาหนองจำปีขอสบายหายพญาโลกาด้วยน้องเด้อยาหนองบุญตันในอดีตของภรรยาของท่านในคนต้องเสร็จดาวเรื่องนกเลยเนาะผู้บัญชาการภาคสามมีน้องบุญตันในอดีตนะภรรยาเพิ่นสวัสดีด้วยน้องเด้อแต่ทั้งสามสิบทั้งพวกเลยเทนเนสซีนะแล้วน้องเราเรื่องพูดจังให้เอาเนาะสบายดีเด้อน้องเด้อตั้งภรรยาเด้อสบายดีเด้อน้องเด้อก็ไปยินคนเธอมาหาป่าไปแต่เรื่องไหนเนาะเป็นอะไรนี่สบายดีน้องแต่ทางเคเด้อมีคนสิ้นไปทางเคเด้อทางสมาชิกเด้อทางเคเด้อนั้นผู้ครูที่หักแพงทั้งหลายคือท่านจาของ2014เนาะจาของ2014เพิ่นสเปคคมเอาเป็นเลยเนาะท่านเลยคือวิธีถ้าเห็นโทรมาหาเนาะตัวหายเด้อมีเวลาเด้อโอเคนะสมาชิกแบบเมื่อทั้งตันก็บอกเขาขอขอบใจเยอะน้องลูกดานที่สมาชิกในหลักตัวทั้งตันพิเศษเนาะอย่าถามจะไม่ใช่เนาะในอดีตของแม่หมอทางภาคสามของพวกเขา
เออยังเอาสู่เอานักเอานายอยู่ท่านจะลงไปเนี่ยตัวได้เอาเราเด้อเอาจะลงไปเด้อได้ที่หนักไปสองนะสบายดีด้วยน้องเด้อทั้งครัวเด้อน้องไปสองเลยน้องคุ้มมาลงก็คือว่ามีจีแต่น้องเอ้ยน้องบัวจันทันใจเดือดของทหารก็และเดือดของกองทัพพระราชอาณาจักรเรานี่พวกเขาอย่างยิงในทีวีนี่พวกเป็นอย่างเล่นเดือดของกองทัพพระราชอาณาจักรเราทั้งหมดเพื่อพี่เพื่อน้องเพื่อหน้าเพื่อตาของกองทัพพระราชอาณาจักรเราแต่ว่าไม่ไปเสือมาขายหน้าขายตากองทัพพระราชอาณาจักรเราคือว่าคนนี้ละไม่พ้นกองทัพผู้บัญชาการกองทัพพระราชอาณาจักรเราบ่มีแม่นเป็นทหารกล้านี่ต้องคิดสงสารบ้านเมืองพี่พ่อแม่พี่น้องกองทัพพระราชอาณาจักรเราเป็นสามทหารกล้าสามเหล่าทัพทหารบกทหารเรือทหารอากาศเล่นกองทัพพระราชอาณาจักรเราในอดีตแล้วถึงเวลาว่าตัวเดียวนี้เราเอาเลยนะกองทัพทหารกองทัพพระราชอาณาจักรเราได้พ้นนั่นได้พ้นนี่พวกนี้ไม่สามเหล่าทัพทหารกล้านี่เป็นอดีตนายทหารทั้งนั้นยึดนับประชาชนบ้านเมืองหรือว่าในอดีตของทหารเก่าได้ทหารพ้นทหารได้ยินได้หูได้เห็นทุกท่านและคนสุดใจวงสวรรค์ผ่านหูจักยึดภาคสี่ผ่านหูจักทั้งนั้นประชาชนบ้านเมืองหรือกันที่อยู่ภาคสี่แต่หูจักและคนสุดใจในคนบัวทองผมจะตัดหาประกาศในคนบัวทองมาคนมากให้กับหูจักทั้งนั้นเป็นนั้นมือจะว่าโอ้ยทานน้ำแทงได้คนน้ำแทงได้ดิควรจะการผ่าสี่ก็แม่นน้ำแทงก็ว่าพวกต้องดูน้ำแทงในทหารสั่นสองไม่เจอปลาล่ารุ่นสี่นี่มันสั่นหนึ่งต้องกับน้ำแทงนี่อ้ายกับนอกให้กับคนยักษ์เบิร์ดน้ำแทงอยู่ในภาคสี่ไม่เจอปลาล่ารุ่นสี่นี่ก็ให้กับคนยักษ์ก็ทำแบบออกจากการปลาล่าเนาะที่คนยักษ์ถ้าว่าไอ้ว่าไปตัวในสมสิทธิ์ของทางการในบ่มีใครสิว่าบ่มีแนวก็จะเอามาว่าบ่มีแนวว่าก็จะเอามาว่าบ่แม่นต้องเลยว่าความจริงทั้งนั้นทางหน้าทางตาพวกเสพตัวเล่านะแต่ไม่ได้ว่าความจริงทั้งนั้นแล้วก็บ่ได้แม่นผู้นำสิมาแต่งให้สมาชิกว่าในนั้นแล้วนี่เด้อบ่มีการลงตัวพอดีการจะบริแต่งให้ออกมาแม่นความจริงใจทั้งนั้นอยู่ในสมาชิกของทางการและความคิดความเห็นและความแม่นทั้งนั้นจะว่าว่าสกปรตัวขาได้ว่านั่นของพวกท่านสกปรผู้สละช่องไทยที่เขาว่าปุ่นศาสตร์ปุ่นแผ่นดินทางวัดพ่อแม่ให้น้องลูกหลานที่ว่าเกิดใหม่รุ่นตาหูวัดไม่อดีตระบบเก่าในอดีตระบบเก่าทั้งนั้นคือว่าผู้เกิดคนที่ผ่านมาดูมาเกิดอยู่ในประเทศนอกประเทศฝรั่งประเทศอเมริกาอังกฤษที่ยังต่างๆลูกหลานก็ที่ผู้ชักพ่อแม่ลูกหลานเป็นยังจะออกจากประเทศเราน่ะระบบเก่าว่าหักซากว่าแผ่นดินว่าขายซากขายแผ่นดินบอกคือจะจะว่าบอก
คือพวกระบบไม่นี่ว่านายผู้ฉลาดซองใสรัฐบาลผู้ฉลาดซองใสทุกคนว่ารัฐบาลฉลาดซองใสนั่นแต่ว่าปุ้นซาดปุ้นแผ่นดินนับตั้งแต่บุญท่านศรีสวัสดิ์แก้วบุญท่านตรงมาจนสุดท้ายกระทั่งทานทองดินนี่เป็นผู้บริหารประเทศชาติศรีสวัสดิ์แก้วบุญท่านบุญยังบาดจิตบ่ตั้งใจในสีพระดอนบ่ปารีกับพ่อยาบ่เป็นสั่นบอกไปแสนทุ่มนาลกบ่ศรีสวัสดิ์แก้วตัดข้อบ่จังสิเว้นวัดพ่อปุ่นซาปุ่นแผ่นดินเบิดในอดีตของพระเจ้าแต่พระเป็นพระเจ้าที่ว่าเป็นเจ้าเป็นนายเพราะว่าเป็นพระเจ้าที่ว่าเป็นเสื้อเจ้าเสื้อจอมเป็นหมอพระเจ้าหอมมากพระเจ้าสหายปุ๊บพระเจ้าบริวารทำอันนี้นี่จะต้องสู่พระองค์อย่างเดียวลุงนอกจากสหายปุ๊บตุขาเขาจะบอกมูคูน้องของเขาที่ว่าอยู่ในต่างประเทศอยู่มูคูน้ำกันนี่ทำให้ไปเสียเล็กน้อยจะให้เมื่อเมืองเราอ่ะตุขาเขาจะบอกอยู่ไอ้ยังซื้อตัวหรือตัวอยู่ดอกบัวก็ยากของเราอ่ะเขาจะไปเสียเล็กน้อยจะไม่รอดเพราะว่าเขาจะเล่นสหายเบิดสหายทำไมเขามาอย่างไม่เขาว่าเสียวแม่นก็คือว่าอะไรนี่จะต้องสุพรรณวงศ์ผู้เดียวเขาจะอื่นดุงฮันเห็นหมดสุพรรณวงศ์สุวรรณภูมิมาถึงนอกจากก็สหายก็สหายไต้ซ้อนสหายโลหักสหายอะไรนั่นศรีสวัสดิ์สหายที่ทั้งธรรมศรีที่เขาจะอื่นสหายเป็นอย่างนั้นอันนี้จะว่าลูกหลานเขาเกิดมาอย่างรุ่นนี้เขาหูคนละเอาลูกหลานนั่นคิดพิจารณาซอยกันไม่เพราะว่าบ้านเมืองของพวกเขาเป็นอย่างซี่ลองคนกับพวกจักว่าแก้วมันจะเอาไปดินดาวลองคนกับว่าให้เอาไปแล้วดินดาวมันจะเหลือเจ้าในอันนั้นถูกต้องเพื่อสร้างแล้วนะบางคนก็ว่าจะเมื่อวานบ่ได้จะขับไปร่วมสายการเมืองการอะไรการเมืองกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนั่นเรื่องการเมืองนี่นะจะเมื่อวานบ่ได้ท่านจะโทรเข้าไปสนับสนุนว่าในทีวีคนใดคนหนึ่งตรงการเมืองก็บ่ได้ย่านคนย่านนั้นเขาชื่อเสียงนี่จะเมื่อวานบ่ได้บางคนก็ว่าย่านที่ย่านน้องอยู่บ้านอยู่เมืองคนนะเขาคงเห็นเต็มๆกันว่าเจ้าเขาร่วมในกลุ่มการเมืองอันนี้เลยจังหวะหลายคนหลายคิดไปคิดมาก็ต่างคนต่างคิดแบบคือทุกคนใครคิดอะไรก็ถูกต้องขอท่านเลยแต่ว่าญาติไปต้านไปท่านกันเมื่อใครเรือตัวเสียวตีนต้านขอน้ำไม่ได้ต้านเลยอาวัคิดเนี่ยเจ้าของคิดเจ้านะว่าโมอยู่ในทีวีนี่ยังคนหอบเป็นบ้าทั้งนั้นอันนี้แหละตรงนั้นมันลายคนหลายจิตผู้ค้าได้เห็นเจอในทีวีต่างๆเห็นให้น้องลูกหลานตัวหมู่สมานปันเดียวกันเขามาต่อสู้ต่อว่าเอาประชาธิปไตยนี่ผู้ค้าดีใจขนาดที่มันอยู่ในทีวีได้ก็ตามผู้ค้าได้เบิ่งรุ่น60รุ่น70รุ่น60ปลายนี่บางทีวีก็เลยก็จะว่าแต่ว่านี่สนับสนุนพอสนับสนุนพอดีใจนั้นแต่พวกที่ว่าเข้ามาในทีวีต่างๆมันก็จะบ่มีพวกลูกหลานก็จะบ่มีพ่อหน่องอยู่ในบ้านในเมืองต้องมีพ่อมีแม่ก็จะอยู่ว่าแต่เขาจะเป็นยังเขาจะบ่ย่านว่าย่านเขาจะมาขูดเกี่ยวพ่อแม่น้องเขาเจ้าอย่างเขาเจ้ามาคงเห็นตรงเตะอย่างเขาเจ้ามาขามาแกงน้องเขาเจ้าที่บอกคือก็อย่างว่าน้องคนผู้อยู่ที่เราเขาให้ไปได้ดอกอย่างเขาก็ขูดมาเกี่ยวน้องเขาอย่างเขาก็คงเห็นตรงเตะไอ้น้องเขาดูร้านเขาน่ะนะถือกันอันนี้แหละตัวพวกลูกค้าอยู่ในฟาร์มดาวทหารกล้าเนี่ย
ก็มีพี่มีน้องมีลูกมีหลานทุกท่านเรื่องนั้นท่านประชาชนของพวกสลัดช่องใสเขาบอกว่าเขาว่าอยู่ว่าน้องเขาหลานเขาลูกเขาอยู่คนแต่มันของประชาชนของพระเจ้าใดประชาชนของพวกสลัดช่องใสเขาเขาจะรักษาดีแล้วก็สมแล้วประชาชนเขาคนหนึ่งก็พบไปประชาชนคนหนึ่งเขาฆ่าสองก็พบไปเป็นเด็กคนละหนึ่งก็สิตาสองคนนั้นมันเท่าไรเด้อถ้าสองคนเจ้าแก้วัดเองก็สุดแล้วแต่เจ้าอันนี้แก้ของวัดต้นสัตว์เป็นเล่าหักร้ายเดี๋ยวนี้ครับเป็นหมื่นเป็นแสนเลยอันนี้คิดว่าประเทศชาติบ้านเมืองของประเทศลาวนะเขาจะเอาไปไม่ได้ผมไม่พอเอาไปได้ถูกต้องหักแก้วมันเข้ามาในประเทศลาวนะจักล้านจักแสนให้ทานงบประมาณเบิ้งแล้วก็ให้ทานคิดเบิ้งแล้วให้ทานคิดสำรวจเปิดตาว่าประชาชนแก้วที่ทานโดยเส้นจนถึงจนแถลงมันไปเนาะเขาว่าแล้วเขาบอกอันนี้เขาว่าหาเงินนะครับมาหากินมาอย่างเขาก็ออกมันเขาวัดดูซะเขาก็เมื่อเมื่อแล้วต้องแต่มาขายหมูขายหมาขายสิ่งขายเสือยุดที่รถถีบเป็นพวกผ่านเรื่องแล้วตั้งแต่ทหารวันวรแมนประชาชนธรรมดาผ่านเลยเขาเลยรู้จักต่อขี่วันนั้นแบบต้องมีกันนี่นั่นแทงต้นไปสลอกตอกต่อน้ำบ้านน้ำเมืองกระทำแท้ทำแม่ไปว่าดีว่าให้น้ำชาวบ้านผมเมืองลูกหลานขอแค่จะเห็นนะมันเป็นแต่ทหารทั้งนั้นดูมันนะเขาจะไล่แผ่นดินได้ประเทศแรกเด็กตั้งแต่ไรมาพอลงไปพอดีคุณเคยได้ว่าเรื่องประวัติการน้ำแทงเคยได้ว่าพวกแกนี่แต่มันถูกมันเป็นมันเอาไปไม่มีละลงทุนมาให้กินมันเอาซื้อปลูกเขาเลยนะไปกินเลยทุกอย่างมันไปตีสักตีเสือแล้วก็ยังเห็นอยู่เขาเห็นแต่ละเอามาเชื่อมทุกตาหรือทุกเขาหรือแต่คนจะกินง่วงกินควายแล้วก็จุดแล้วก็คนนึงหักเต้าเดือดแล้วคนนึงก็จู้ไฟกำลังนี่คนเขากินแกงของเขาในทหารนี่เดี๋ยวนี้มันเอาเครื่องงอคองจากประเทศลาวไปซ้อนซึ่งมันบอกด้วยว่าแต่ละรัฐบาลช่องไฟหันเขาหักหลังท้ายขวาเขาหักหลังรัฐบาลท้ายขวาของพวกเขาได้ไล่แล้วมันยังแกทำมันนอนหลังเจ้านี่ยังคอยต้องเอาอันนั้นนะผู้ขาแต่ว่าเขาขอว่าคุณศาสตร์คุณแผ่นดินคุณแรงบัดทรัพย์สินสมบัติตัวนี้บ้านในเมืองของเขาเนี่ยอันนี้นั่นจะว่าเขาปุ่นนั่นข้าเจ้าของเจ้านายผมมีคนรู้ความลับตื่นเขาว่างไปแต่ตัวเขาขาดเลยนะจากต้นทุนรอดออกมาพิจารณาแบบตายที่สู้เข้าทุกข่าวเลยที่ท่านในคนทั้งสามผู้คนยังมีชีวิตอยู่ผู้คนเสียชีวิตไปแล้วแต่หน้าบ้านแต่คนแรกออกมาแล้วก็ยังล้มตายหายจากไปจากพี่จากน้องอยู่และนายพันนายคนในร้อยสิบนายจ่าที่ว่าร้อยต่อไปได้สุดสมณะที่ท่านน้ำแดงเลยว่าภาคห้าก็อยู่ภาคห้าภาคสองก็อยู่ภาคสองภาคสี่ก็อยู่ภาคสี่ภาคสามก็อยู่ภาคสามผู้ค้าเนี่ยก็ได้ขั้นที่พ่อจากตะกุกปุ่นประจำช่วยหนึ่งหัวน้ำกันเขาได้คุกคนเดียวกันทีละคุกภาคสามสูงสุดผู้ค้าเลยได้ถูกตอนโน้กองในทหารหุ่นในผู้ทราบนี่ผู้ค้าจังหวัดผู้ค้าออกมาก็ได้ยิ่งปฏิการผู้ค้าก็ไม่ยัดดอกเพราะฉะนั้นอย่าว่าลูกหลานจะไปบอกว่าโอ้ยเดี๋ยวก็เป็นนักแทงหัวด้วยไฟหัวเรื่องทุ่งสร้างสำหัว
ผู้เกิดมาในรุ่นที่ว่าเกิดอยู่นอกประเทศต่างๆแต่ยังไม่เข้าใจว่าทุ่งสร้างสำหัวนี่เป็นอะไรทุ่งมักกะต้อตาลงเดือนพออย่างนี้มันทุ่งประเทศเจ้าอยู่ในเพจบุ๊กต่างๆอยู่ในอินเทอร์เน็ตต่างๆแต่พวกลูกพวกหลานเดินเหงาแต่ลูกค้าเขาไม่เรียกว่าเรื่องประวัติศาสตร์ภูมิศาสตร์ยังไงมาทุ่งสร้างทำหัวมันทุ่งในระบบเก่ารัฐบาลเก่าเป็นมรดกดูวาดีของรัฐบาลเก่าระบอบประชาธิปไตยดูงานเลยทุ่งการโรงเรียนนี่ข้ามกระต่อนี่แม่นพวกรัฐบาลสลาดสงสัยเขาว่าฮักบ้านฮักเมืองเขาว่าฮักโวฮักตองมาที่มาทุนมาที่ตุ๊กถ้าเจ้าหาชีวิตส่งวันนั่งให้ประชาชนเขาขึ้นไปที่เจ้าชีวิตให้รู้จักตั้งของเจ้าชีวิตเป็นอย่างนั้นนอกจากนั้นแล้วก็ทันทีคนรู้จักตั้งแล้วจงตั้งให้ได้สอนทุกวันห้องแล้วแต่ยังคิดเจรณาขาเป็นเดือจัดไปสมนาจัดจนไปขังไปขังทุกประเด็นซะไปสมนาบุรีทั้งหมดแล้วเจ้าชีวิตงานเฮาหันแต่ตอนไปมีเจ้ามีจอมลูกหลานเลยนั่นแหละไปตักไปทั้งหัวหน้าอยู่ในมือป้าเขาแต่ไปก็มัดเสียชีวิตเองเพราะว่าเขาบริขาถูกต้องเขาว่าบริขาคนเขาเลยไปขังไว้คือแล้วก็ตายไปกินข้าวนึกอยากทุกอย่างกินข้าวเมื่อไหร่ที่จะท้องเถื่อนทั้งสิ้นมันตายเขาบริขาเขาว่าเขาถูกต้องเขาว่านั่นอันผู้สลาดจอตายหัดตัวสแตกมูสแตกมานั่นเสื้อโคตรเขาไม่ยังเลยเสื้อโคตรเขาไม่ได้มาเนี่ยนะที่นั่นแทงเราดูไฟลานไฟลูกแล้วลูกควายอันนี้ลูกม้ามันยังไม่กินข้าวอยู่อันลูกควายมันกินยาเดี๋ยวจะได้สอนลูกงูคนไหนนี่เห็นบอกเขาว่าควายนั่นคนไทยเขาจะว่าควายนะเว้ยแล้วก็สวยไทยตัวว่าเลยเนาะอันมันเป็นอย่างสั้นก็มันหันดูหลานเลยเพราะว่าเป็นมหาจังคนว่าเอาเจ้านายเอาแต่ตอนนั่นคนมักง่ายโมเมนต์มักสีจู้ที่สีไผ่มักซับมักซื้อตรงน้ำดูน้ำร้านน้ำพ่อแม่พี่น้องแต่ไม่ว่าหรอกนั่นก็ได้กูให้แต่ว่าให้มันหน่อยดีมันหลายคู่มือมันให้หลายก็ดีหน่อยถ้าบริวารหลวงตู่จะพอเที่ยงจังสิสบายสบายข้างล่างการโน้น18พอบ้านเลยนี่ตัวนี้ดีตัวมาเส้นสัญญากันองค์การโน้น18ก่อจังหวะเส้น73 52 54นี่พวกผู้ขามายืนอยู่ในลักนั่นสัญญานี่ในทหารกล้านี่แล้วว่าขอน้องเมื่อจากพ่อแม่พี่น้องน้องลูกหลานวัดทุกผู้ทุกคนให้เส้นพอดีเส้นนี้ถึงมาช่วยกันที่ว่าโทษเขามาสนับสนุนข่าวว่าญาติแท้ที่ผู้ข่าวว่าแต่เมื่อบ้านว่าได้ยันลูกยันหลานนั่นนี่โทษเขามาสนับสนุนกันอยู่ในทหารกล้านี้เรื่องของว่าเป็นสมาชิกการบ่ว่าได้ออกเสียงก็ไม่ได้ว่าเท่าไหร่คอยเรือกันไปนั่นนี่เรื่องนี่ท่านว่าบุวีจิตมีใจที่ว่าโว้ยต่อสู้ผู้ศาสตร์จะติดต่อไปอย่างน้าเป็นอย่างนี้นั่นแทงโว้ยจะมาเขาก็ตายนี่อันนั้นก็ถือด้วยกันตัวผู้ค้าเห็นที่เขาไม่ได้เป็นเพื่อในทงในอะไรของผู้ค้าอะไรเพื่อตัวผู้ค้าเลย
แล้วก็ไว้เพื่อผู้นั้นผู้นี้เพื่อประเทศชาติบ้านเมืองเพื่อปวงชนทั้งชาติของคนเรานี่ลูกหลานผู้ที่เกิดมาในรุ่นนั้นผู้ขาดก็คิดว่าอยากให้เป็นขี่ข่อยขี่ขาผู้ใดแต่นั่นว่าพวกทานเกิดมาแล้วก็ต้องเป็นขี่ขาขี่ข่อยแก้วเดี๋ยวนี้ผู้นำประเทศชาติบ้านเมืองผู้สร้างชาติประเทศชาติบ้านเมืองแต่มันเป็นที่งออยู่มันว่าเหตุอะไรก็ต้องเหตุนั้นว่าจะเป็นคือว่าเอกราชประชาธิปไตยของประชาชนเราเด้อเราเป็นเจ้าของแผ่นดินคนเราเป็นเจ้าของแผ่นดินไรต่างบ่ได้ไงบ่ได้งานนั้นว่าเป็นเจ้าของแผ่นดินจะถามเนาะจะถามเท่าเรื่องจะถามเท่าอันนั้นถ้าเรื่องอยู่ไหนไม่งั้นเลยบ่ได้ปากบ่ได้ไงบ่ได้มันสิต่อว่าได้เลยก็บ่ได้จะว่าคิดหลอกไปว่าต่อต้านรัฐบาลด้วยมันหายตัวไปอันจังที่ว่าเขาต่อต้านนั้นประชาธิปไตยคนบ่ถ้าเขาเนี่ยขอยอมมือน้ำเพิ่นทุกทางให้เปลี่ยนแปลงระบอบนี้เอาระบอบประชาธิปไตยขอไปส่งบ้านส่งเมืองแต่พวกเขาต่อสู้ต่อว่าด้วยนี่พวกเขาไม่ได้หวังเอาอีกอย่างคือทำทุกเราเนี่ยไม่ได้หวังไปเอาเดือนเอาดาวไม่ได้หวังไปเอาต้องเอาตังค์ของพระเจ้าได้พวกเขาต่อว่าเพื่อน้องเพื่อลุงเพื่อดูเพื่อหลานเพื่อพ่อแม่พี่น้องถูกทุกถูกไปยากอยู่ในประเทศลาวน่ะดูได้จะบอกว่ามันมีคู่มือนี่คู่มือจะมาแท่นเข้ามาแล้วมาง่ายบุรีก็ต้องได้ยินตัวอย่างไรดึงรัฐบาลผมมันฉลาดช่างไทยมันสแตกท้องกินอยู่กรุงเทพผู้ไหนอยู่เมืองไทยผู้ไหนมันไม่กินนะของกินในตลาดอยู่ในอันประเทศข้าวน่ะท่านมันพออยู่พอกินดูเมียของมันอยู่สบายก็มันเอาขาขึ้นห่างอยู่มันบริห่วงน้ำลูกน้ำหลานบริห่วงน้ำประชาชนบ้านเมืองห่วงตัวแก้วมันเข้ามาเอาลูกเอาเมียอยู่ในเมืองหน้าหักต้นแต่กันซับซ้อนเจ้าเสียวหัวเจ้าเสียวมีทุกแต่เจ้าเอาจับต้นแต่กันอยู่หันคนมองคนนี้มันมีว่าตามศาสตร์ของมันทีวีเสียงประชาชนดูทีวีแบบนั้นอ่านต่างๆคนเล่นก็ยังว่าทุกทาหากันอย่างอยู่41 ฟองปีแต่มันเห็ดยังมันขายไม่ขายต่อไปแก้วมันออกมาจะใส่มันเห็ดยังเงินกันขายโบแฮโบคันน้ำมันลงไปใส่มันลงไปเผาหัวมันบ่ตัวสดาช่องไทยทันความสัวความหายของมันน่ะเพราะนั้นสิว่าให้พวกทีวีที่ประเทศนอกที่พวกคนต่างๆต่อการเมืองหรือว่าให้บ่ให้ด่าบ่ให้ซาบ่ให้แซงมันสิได้บ่พวกทางผิดเบิ่งผู้ค้าเนี่ยต้องว่าต้องซื้อแท้ว่ามากแต่ยังนักยังหนาเอาเนาะต้องว่าผู้ใดใจคดใจเดียวจากพ่อแม่พี่น้องบ้านเมืองผู้ที่ว่าพักษาแท้แผ่นดินน่ะผู้ใดคิดคดทรยศต่อหมู่ต่อกองต่อบ้านต่อเมืองต่อบ้านสร้างห้องขาวของศาสตร์ลาวนี่ให้มันเป็นไปในศาสตร์นี่ว่าให้มันไปในศาสตร์หน้าศาสตร์ในผู้ข่าวขอจังสิแหละตัวผู้สร้างศาสตร์สร้างแผ่นดินสร้างบ้านสร้างเมืองนี่นั่นเพราะมันเลยรับบาปรับปันให้ประชาชนบ้านเมืองเห็นบาปเห็นกรรมมันคุ้มสิด้วยน้ำแทงด้วยโดยเป็นยังไงผู้ข่าวในโลกพิษทาประกันในขออนุญาตตัดคันน้ำพอไม่ให้แน่ดูการทุกทั่วหน้าเจ้านายในอดีตของทหารของตำรวจนอกอะไรเนาะแต่ประชาชนผู้ที่หักชาติหักแผ่นดินขออนุญาตบอกคำนำเด้อผู้ข่าวว่าจะได้ทุกท่านต้องมีแต่ความสุขความเจริญปุ่มเรื่องคิดจะไปแต่ขอให้ได้สมหวังสมปรารถนาเรื่องอะไรเด้อผู้ทุกคนน้อมรับทันดีขอให้มีแต่ความสุขความเจริญตลอดไปอายุวันโนสุขขังพลังด้วยไปเด้อสาธุน้ำแทงบายสบายดีขนาด
ตกไปเหลือขน่อยโทษเขาไม่เด็กโทษท่านตกไปแต่โทษเขาไม่ไม่นอกขนาดนอกนี่แหละท่านอุบริเตอร์มันก็ได้ออกมาอธิบายแล้วก็การเป็นมาการเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนเข้ามาวุกวดมนอยู่ในสถานีนี่ไม่เฮ็ดเพื่อไปแบบพี่น้องเฮ็ดเพื่อชาติเพื่อแผ่นดินไหนขนาดบ่ได้เฮ็ดเพื่อครอบครัวพนันฐานทหารการบ่มีเฮ็ดเพื่อชาติเพื่อแผ่นดินเฮ็ดได้วันหวังอยากได้อีกคือน้ำแทงเองบ่ได้อยากได้ได้ขนาดผู้คนโทษมากเมื่อกี้นี่โทษอีกเนาะโทษก็มาเด้อเด้อสายมันตกหน่อยครับบ่ได้เพราะฉะนั้นขน้อยเองจึงออกมานั่งเป็นพิธีกรเพื่อจะให้คนเล่าเฮาลูกเฮาหลานเฮาเข้าใจว่าเฮามาอยู่ในอเมริกาหรือว่าแคนาดาฝรั่งบ่ขอหับสายผมก็ต้องสบายดีขน้อยสบายดีมีอะไรไม่นะโอ้เรื่องสมานสมัคคีฮักกันแพ่งกันนี่แหละขน้อยออกมาเพื่ออยากให้คนหน้าเฮาเขามุกเข้าใจการต่อสู้การเฮาอพยพรถไฟมาหอดบ้านเพิ่นเมืองทานอยู่สนุกสุขสบายแล้วเฮาบ่สร้างความหักความแพงซึ่งกันและกันกูเอาชาติเอาแผ่นดินเฮาบ่หั่นนะขน้อยขอความหักความแพงไปถึงทุกๆทางขอเชิญได้ขน้อยโอเคเรียนท่านในพลศรีลักษณ์พระธรรมวงศ์ของครอบครัวที่นับแท้งและนับถือท่านในพลบัวทองผู้ที่รักษาของครอบครัวที่นับแท้งและท่านในพลสุขใจสวรรค์ที่ปรึกษาทหารกากองทัพสู่ส่วนสุดของครอบครัวที่นับถือนับแท้งเรียนท่านดร.ฟาลีไซนเซนหัวหน้าทหารกากองทัพเมืองชาติและท่านงานแท่งเป็นหนังสือเรื่องเป็นพิเศษของสบายดีทหารกาพวกเขาแล้วก็เรื่องที่ปรึกษาทหารกาทุกท่านโดยท่านธรรมชาติท่านหัวเอกแก้วสมบัติท่านหัวเอกคำแดงวงท่านหัวเอกสุนทรจิตท่านหัวเอกบุญเทียมโสมวิจิตท่านมุนิเตปารานุปีที่มาถือและแฟนทุกท่านและหัวหน้าเทศทุกท่านที่มาถือและแฟนเด้อและสมาชิกของทหารกาทั่วทุกบ้านตลอดถึงพ่อแม่พี่น้องสาวลาวทุกชนเผ่าที่เจ็บใหญ่กันทุกประเทศที่นับถือและแฟนจงมาห่วงใจสมานสมัครและเป็นสิ่งกันและกันเถอะขน้อยมาเรื่องความสมานสมัครพวกเรามาทหารกายเพื่อมากับเพื่อมาสร้างความสมานสมัครกับพ่อกับแม่หวังให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนจะให้ความสมานสมัครนักเจอกันถ้าว่าเราประสมานสมัครกันแล้วที่ไหนบ้านเมืองเป็นไปเสร็จแล้วพวกเราต้องพากันคุมดูสมัครนักเจอกันในแนวที่ครอบครัวประชาชนบ้านเมืองเราคุมได้เรื่องอะไรได้จะได้มาหน้าเขาไว้เนื้อวางใจเราได้เป็นย้อนว่าพวกเราทุกชนเข้าสมองใจสมัครให้เป็นตรงกันเป็นอะไรตัวเสื้อบอกให้เราอย่างนั้นบอกให้เราอย่างนี้ให้กันสิ่งที่พลาดทุกคนมันต้องมีการพลาดแต่จิตที่หูพลาดนักปราชญ์หูหลงขวมจนเราเมื่อพลาดแล้วพวกเราควรไม่เอาไปสิ่งกันและกันเราอย่าคิดไปใส่จุดนั้นไปว่าอยู่สิที่ว่าคนลาวของประเทศเดียวกันมันต้องรักแข่งกันไม่ไปกันนอกจากลาวเรารักกันนะกันน้อยความหมดตัวเป็นเครื่องสมุทรีกันนี่แหละพวกเราจะได้มาอยู่ประเทศเพิ่น
ปัจจุบันนี้พวกเรานี่มันมีแผ่นดินอยู่แล้วพวกเรายังมาจังสันจังซีแบ่งสันวันนะกันบ่ห้องขอพักการเมืองทุกพักและพ่อแม่พี่น้องมาร่วมแรงร่วมใจกันมีสิ่งที่แปลงพอเพียงหน้ากันทุกคนเพื่อกอบโกยประเทศลาวเอากลับคืนเสรีประชาธิปไตยที่ผ่านมาแต่สมัยของอยู่ทีนี้พวกนั้นเขาพอแล้วเขาพอนั้นมาสร้างตากประเทศชาติบ้านเมืองก็มากอบโกยทรัพยากรขายดินดอนตอนเนี้ยจนมัดจนบัดเจียงแล้วต้องเป็นสนใจนะตอนที่บุตรที่ห้องที่บอกที่ถึงว่าดินดอนตอนเนี้ยวันฝั่งใจเนี่ยแค่สะดือของพวกเราตั้งแต่สมัยปีหน้าตายง่ายของพวกเราอักผมว่าป่าไว้เราอายุก็ให้เกี่ยวให้จริงเอาไว้แบบนี้บ่เราก็พร้อมเพียงหน้าการสมาชิกกันตอนนั้นเขาบอกว่าดีได้เขาบอกว่าประเทศเขาได้คือจีนคือประเทศจีนคือแก้วกับประเทศแก้วกันเมื่อไปมันต้องเอาได้ของฟรีแต่ต้องเอาทุกคนนั่นแหละมีเอาฟรีได้ฟรีแต่ว่ารัฐบาลก็บอกว่าอย่างไรแต่ที่เห็นอยู่นะหูอยู่นะยังบอกว่าอย่างไรเขาได้สมมติเขามาเขาว่าเขามั่วเขาแต่มาในคนลาวเขาอยากได้อยากสร้างกับมอเอสดินดอนจันทร์เนี่ยกับคนไหนเขาอยากได้กับมั่วไปเจ็บให้แก้วหันคนลาวเขาแบบง่ายไปอยู่บ้านที่ประท้องคนบเที่ยวคนแล้ววงที่ผมไม่ให้มีนาไปแล้วมันก็ทุกข์กันยากและกันประชาชนนั้นเรากับเพราะว่าเขาบวนับถือการปกครองบวนับถือกันเติงกันเจ้าอยู่ได้กันเติงอยู่ข้างน้อยบวได้กันเติงเพราะว่าพวกลาวหันว่าเป็นผู้นำมันอยู่แน่แกพูดเป็นผู้นำจะแทนแกบอกอะไรมันก็ต้องได้ฟังนั้นผมจะลืมคนแกก็ลืมไปได้เช่นอย่างกับไปได้กันเสียผมให้กับมันสัญญาเนี่ยเสียต้องบอกจะค่อยเสียบอกว่าไปได้ที่จับผู้นั้นขังคนนี้แล้วเสียให้ขังมันก็ต้องขังต้องเสียให้จับมันก็ต้องจับนะคันว่าจับแกแล้วมันสร้างให้พ้นวันนี้ข้าพเจ้าลาวไม่ขังดึงขังคือการที่ส่วนใต้ส่วนเลยขันว่าขังแก้วเพราะตาที่มันไม่ช่างพอยแล้วมันเป็นชั้นแสดงมันจะเป็นเนื้อของใจได้ก็ถึงแบบนี้นะเพราะฉะนั้นมีธรรมนูญมีกฎหมายมีศาลมีเบาจะซื้อมันบอกถือถ้ามันถือมันก็เป็นนั้นประชาชนบ้านเมืองเขาย้อนบอกถือกฎหมายนั่นมันก็เป็นแบบนี้มันมีกฎหมายแต่ว่าแกมันจะได้อย่างนั้นเอามันจะเข้ามาเท่าไหร่มันก็เข้ามามันจะเอาดินดอนตอนหน้าเท่าไหร่มันก็เอาได้ทำไมว่ามันก็ไม่มีกฎหมายถ้ามันมีกฎหมายมันต้องมันลิ้นเอานะเอาไปจะของประเทศดิถ้ามันมาฟังมันก็จับมันตัวเขาเป็นเจ้าของประเทศนะอันนี้มันไม่เป็นเจ้าของประเทศแต่ว่ามันจะได้เงินเอาไปจนนึกประเทศสัพพะนครในเมืองลาวดินดอนตอนหน้าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันลาวมีน้ำมันหมดแล้วพอพวกนี้มันทำลายหมดแล้วแต่คนก็สร้างสาได้แหละไม่ทำลายสิ่งที่มันสร้างมันก็บอกว่าสิ่งที่มันเราเป็นมันก็สร้างเป็นสัตว์พวกนี้แล้วมันมาขอคนซึ่งจากประเทศนั้นประเทศนี้ก็จะให้แล้วมันก็สร้างถ้ามันสร้างมันก็ประเทศที่ยืนเรื่องมันก็ประเทศเราเพราะว่ามันล่ามึงก็จะได้นะมึงเรามาหน้าช่วยมันน้อยเทเลปีไปมันก็พากันสร้างมันจะสร้างได้ไหมเนี่ยคนมีการศึกษามันมีหัวการสร้างศาสตร์ประวัติหัวการค้าก็รู้มีหัวการสร้างศาสตร์หัวต้นไม้หัวอย่างไรมันมีแล้วก็สร้างนี่นะถ้าว่าเขียนว่าจะแทนผู้เขาก็คือจุดมันนี้กันว่าเขาสัมภาษณ์เขาเยี่ยมมาอ่านเอามันจะเป็นผู้นำได้เสียตัวผู้นำระดับประเทศมันจะเป็นแบบนั้นผู้นำระดับประเทศแต่เบื้องแม่ต่อไปประเทศนี้ต่อไปประเทศนี้มันบริวารอย่างไรคือมามีการบริวารอย่างไรมีแต่มันรู้ว่าประเทศลาวมันจะมีแล้วมันสร้างประชาชนนี้สร้างอยู่สร้างกิน
จะเล่นมือก็เป็นสะดวกสบายมันว่าเอาแต่ไม่เดือดหนังมันเดือดนั่นเด้มันว่าจะเสียอาจจะดูไม่ได้นะดูวัดว่าอารามมันจะแบบแต่ว่าหมูนี่มันมีสิ่งว่าก็มีบางจะเป็นที่มีสิ่งที่กาแฟเราเรียนกันอย่างนี้แต่ว่านอกจากกาแฟเรียนกันเป็นตั้ง2 ลัก 2 กิโล 3 กิโลนี่กิโลก็ทำเคียนนี่ที่ทำเคียนมาตะกี้กันแล้วแต่เดี๋ยวมันเจ้าจากพัฒนาประเทศมันเจ้าจากพัฒนาประเทศเป็นต้นตัวที่ห้องขอพระมิตรน้องช่วยบุญโลกมันมาพุ่งหนุนสมาชิกแฟนกันซ้อนมาทุกคนละกันมาพาพุ่งหนุนสาธิตกันนี่แต่เดี๋ยวมันจะได้ประเทศลาวของคืนมาคืออมใจกับพวกเราทำมาพุ่งหนุนกันมาแฟนกันเราเป็นมาจากทางใต้ที่กันที่ว่ากันที่ทางการมากับผมมาทำลายประเทศชาติบ้านเมืองผมมาทำลายนักการเมืองและผมมาทำลายพ่อแม่ประชาชนเลยมาเป็นหัวของพ่อแม่พี่น้องมาสร้างความคือความปรองดองกับพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าทหารพวกเรานี่กำลังทำให้ชาติมันมีเศรษฐกิจบันมาได้พ่อแม่พี่น้องกับคนหัวแต่นี่ก็พ่อบรรดาในชนเจ้าก็ยังมีชีวิตอยู่กันได้2-3 คนนะเด็กก็ยังมีอยู่ทัศมือนี้เพราะฉะนั้นกองทัพเราก็จึงจะมีนาบ่มีหัวเช่นไรงูควรเข้าไปกินวัดตัวผมแม่พี่น้องก็คิดอย่างนั้นแหละพอมาตรงนี้ก็มัดจะได้หนุ่มเลยโดยเอาไว้พบกันที่หน้าเนาะโดยขโมยขอให้ยินดีกันเด้อเด้อโดยขโมยขอบคุณคนท่านเดียวกันขโมยครอบครัวอยู่ดีไม่แห้งเป็นเดียวกันบายขโมยอันนี้แม่นที่ปรึกษาของสามดาวทหารกาคือท่านตีคุณเมืองบอกจนความเลือดห้องต้องการเลยเพิ่นได้รับข้าราชการถึงขันพันตีเพิ่นฮู้จักว่าทุกอย่างในประเทศลาวและกับเพิ่นฮู้จักทุกอย่างที่ว่าคนในอพยพรถไฟมาไผเป็นคนดีไผเป็นคนชั่วไผเป็นคนแท้ไผเป็นคนฉลาดไผเป็นคนซ้อยหอมใส่ปากตัวเองเพิ่นรู้หมดเพราะฉะนั้นเพิ่นก็ยังออกมาห้องขอจับมือถือแขนทุกฝ่ายการเมืองทุกทานที่ว่าออกนั่งอยู่ในหน้าจอเพื่ออยากได้ชาติบ้านเมืองเฮาขึ้นมาเพื่ออยากได้ประชาธิปไตยเข้าให้บ้านให้เมืองเพื่ออยากขับได้แก้วมันหนีจากประเทศเอาบักท่องรุ่นท่องสิงคำไตศรีพันดรออกจากอำนาจบักไก่สอนพระวิหารปานี่กระท่อยาบอกพวกบ้าอำนาจพุ่นเขาอยากไปเอาลงกับแก้วก็พวกที่ว่ามันส่งกันมาสร้างความบดีงามอยู่ในประเทศชาติบ้านเมืองคนอันนั้นเขาต่อว่าต่อขานว่าเนี่ยแท้ความดีเขาก็ว่ามันดีความบ่ดีเขาก็ว่าบ่ดีทุกพรรคการเมืองที่ว่าออกมาด้วนแล้วแต่เสียเงินเสียคำทั้งนั้นนะครับโมเมนต์ที่ออกมาเพื่อบ่ได้เสียอย่างออกมาฟรีโมเมนต์ได้กันคือตัวอย่าง3กองทัพแห่งชาติพลังจักรลาวนี่คือหน่วยรบพิเศษ3ดาวทหารกาคนรักษาพนแต่ละเดือนโมเมนต์บ่มีการใช้จ่ายเลยโมเมนต์ที่ว่าออกมาฟรีได้คนเป็นอย่างเขาจะออกมาก็เพื่ออยากได้ชาติบ้านเมืองน้ำแทงไปทุกมุมทุกแก่ทุกบอนกระดวนแต่
ทึ่งห้อนของเจ้าของทึ่งห้อนของตัวเองเพื่อไปหยังจังไปเพื่ออยากไปพบพี่น้องประชาชนเฮาอุปยกมาด้วยกันเจ็บปวดมาด้วยกันเขาไล่เฮาหนีตีเฮาส่งเฮาอยากเอาศาสตร์บ้านเมืองเฮาขึ้นมาเฮาเฮ็ดจังไดไปขอความหักความแพงจากพี่จากน้องบ่แม่นที่ว่าไปหาสมเด็จเทเมาคือเขาว่าคนเฮาไปพบกันสร้างความสร้างสรรค์ความหักความแพงกันเฮาบ่แม่นสิเป็นขี้กระเดือนกลางคืนกลางเว้นลงไปพุ่นอยู่พื้นดินกลางคืนจังพอวอขึ้นมาอันนั้นน่ะมันบ่แม่นนักการเมืองเลยคันถ้าอยากได้บ้านเมืองเฮาสร้างความหักความแพงซึ่งกันและกันบ่แม่นสิเอามาแบ่งตับเอาใส่กันแป้งใส่อันนั้นมันบ่แม่นอันนั้นคือสิ่งที่ดีมันก็ต้องดีเฮาเฮ็ดสร้างความดีมีคุณสมบัติมาคนเฮาสร้างความดีบ่มีเสียประโยชน์บ่ให้โทษแก่เจ้าของอีกพี่น้องที่ว่าเฮาได้อพยพหลบภัยมาลูกหลานเฮาภายในประเทศบ่พี่น้องเฮาบักท่องรุ่นท่องสิงบักคำไต้ชีพนมมันตัดเด้อพี่น้องบ่ต้องไปย่านไปกลัวถ้าบ่เชื่อพวกทานไปแม่โอ้ยมาแต่เมืองนอกพี่น้องเมืองนอกมันบ่ได้ว่าคนลาวมายามบ้านได้เห็นบ่แม่มีแต่ว่าคนนอกคนอเมริกาบ่แคนาดาบ่คนเยอรมันคนฝรั่งมันบ่ได้ถือว่าเจ้าเป็นคนลาวคันถ้าว่าบักท่องรุ่นท่องสิงบักคำไต้ชีพนมมันให้เฮาเป็นลาวเฮาก็ต้องไล่สัญชาติคือประเทศเพิ่นเมืองการนี่เพราะบ้านเฮาบ่มีประชาธิปไตยพวกไหนจะเข้าไปกระดอบเอาหางนิบผู้ขี่เข้าโลดได้เมืองลาวเขามาเว้าหาก็ได้หาเขาเว้า10ก็ได้10น่ะปานนั้นยังไปย่องไปสองมันอยู่บางคนก็เอาเดียนก็ไปแตกแค้นกันมาสนั่นทีถ้ามันบ่ปุ่นชาติปุ่นแผ่นดินเฮาขนมบ่ว่าหยังอย่าไปจับมือถือแขนกันก็เบิ่งในที่ประเทศแก้วสมัยเมื่อก่อนนี่มันสิมีหยังเอาใบไม้เหยียบใส่ขี้ข้วยขี้ง่วนหุงข้าวกินบัดเดี๋ยวนี้ที่บ้านมันเจริญก็ได้มันเอาสมบัติจากไสไปมันบ่จากประเทศลาวอันนี้พ่อแม่พี่น้องเฮาเอาแต่ความจริงมาเว้ากันเฮาบ่มาตัวกันเฮาบ่ต้มกันต้มผู้ใดผู้นั้นเสียใจตัวผู้ใดผู้นั้นเสียใจความเสียใจมันมีการทำลายกันไหนถ้ามันเสียใจนักคือกันเขาเสียใจให้บักส้มดุ้งต้องสิงแม่ไปเห็นอยู่บนใดร่องมึงแม่ออกมายางเบิ้งอยู่ในสหรัฐอเมริกาไปยางอยู่บนใดได้กันเขาบอกไม่ขอดแกงใจหรือเอาไข่ฟาดนางหนาวขนาดพูดมันมากก็ยังเอาไข่ฟาดนางหนาวคุณบอกอันนั้นแหละพี่น้องคนดาวเขาเว้ากันได้แต่ว่าทำเสียหายปักใจกันเนาะสบายดีสบายดีอีกทีหนึ่งเนี่ยโอเคเสื้อเนี่ยออกเสื้อได้โทษแต่ไรเพราะมันเลยก็บ่เป็นหยังขนาดบ่เป็นหยังการสบายดีอีกทีหนึ่งเด้อขนาดผู้อาวุโสที่ว่าบอกว่าโทรเข้ามาในรายการของเนี่ยอ้ายมีปัญหาของน้องก็มีปัญหาคือกันไฟแบกอัพเกือบ10นาทีแล้วเป็นหยังลูกกูข้ามไปแต่ห้าก็บ่เบิดความอดทนอย่างเงี้ยอ้ายก็ต่อๆกันไปเองขาดเกินในเล็กๆน้อยๆก็เป็นหยังเรื่องธรรมดาเฮ็ดหยังซ้ำหยังก็อย่ามันก็มีอุปสรรคแน่หั่นแหละเรื่องธรรมดาค่ะนี่แต่เฉพาะตัวหย่อนเล็กน้อยเนาะท่านได้ยิน
ก่อนอันที่ขน่อยได้ยินเสียงเนี่ยพออันคุณเมืองบ่เนาะอันที่ปรึกษาของทางเราทหารกะขน่อยสบายดีเด้อพอเด้อเป็นกะว่าก็ขอห้องนำทุกๆภาคการเมืองขน่อยกับผู้นึงเนาะก็ขอห้องคือกันเนี่ยอ้ายแม่นเด้อคันว่าคนลาวเฮายังบ่เข้าใจกันเฮาก็สิวางให้ผู้ใดซอยเฮาได้คันเฮาเองก็ยังเว้ากันบ่รู้เรื่องเนาะยายเนาะแต่เฉพาะ3เราทหารกะเฮาจังได๋ก็ได้ขอให้ร่วมมือร่วมใจกันว่าเฮาสิเฮ็ดได้ไรเฮาจังสิเอาพวกนี้ออกจะมีแต่สัญญาอนุสัญญาที่เฮาเคยเว้ากันมาแล้วก็หน่อยว่าแม่นบ่มีหยังนอกจากสัญญาอนุสัญญาคันว่าเฮาคือหลังหั่นน่ะความสำคัญมันก็มีแน่นอนแต่บางคนบางท่านเพิ่นก็ยังอาจจะลงบ่ว่าตั้งใจกับผู้อันสิขอห้องมาอีกเทื่อนึงคันว่าอยากเห็นบ้านเมืองลาวเปลี่ยนแปลงเฮาสิขาผู้นั้นเฮ็ดผู้นี้เฮ็ดหรือว่าสิขาไปเรื่อยๆมันก็บ่มีว่าหรอกขน่อยว่ามีแต่สิเป็นของคนอื่นแต่ที่เขาเจ้าว่าเพิ่นกินลาบให้เอาไปบ่ได้แน่นอนเนี่ยอ้ายเอาไปบ่ได้แต่ว่าเขาย้ายสภาเขามาใส่บ้านเฮาเด้แล้วก็ตั้งคณะของเขาคือเฮาเห็นทุกมื้อนี่น่ะมันก็บ่ไกลเกินเอื้อมของเขาเจ้าแล้วคันเฮาลาวเฮายังเสยต่างคนต่างเฮ็ดต่างคนต่างไปมันก็เป็นของเขาแน่นอนเนาะเนี่ยอ้ายเพราะฉะนั้นเฮาจึงโทษร่วมกับเขาสิร่วมกับเขาหั่นแหละผู้ใดมีสติปัญญาแนวใดสิว่าหาทางออกร่วมกันเอาสิ่งที่ดีที่สุดของแต่ละคนในระยะอ้ายต้องมาบวกกันเขาว่าเฮาสิเฮ็ดได้ไดสิเอาเขาออกได้พวกโจรหาหอยเขาบ่แม่นรัฐบาลแม่นบ่เอามาก็เพื่อกอบโกยเพื่อจะเอาสัตว์ในดินชิ้นในน้ำที่เป็นของคนลาวเฮาแต่โจรเฮ็ดได้ไดโจรสัญญามันสิดีปานใดก็แล้วแต่ในเมื่อเขาหักหลังเฮาบ่มีโอกาสได้ต่อว่าต่อขานศาสนาพวกนั้นน่ะเขาไล่ขาไล่ปั้นคันนี้ท่านกับท่านบ่ท่านก็ตายเฮ็ดได้เลยซั่นน่ะแต่เมื่อเฮามีโอกาสแล้วเฮาก็ทวงขึ้นมาไหมเรื่องสัญญาอนุสัญญาพ่อแม่พี่น้องเราในเราหนอกที่ว่านั่งฟังนั่งเบิ่งอยู่ก็ขอให้เอาจิตใจใจซ่านำแม่สัญญาอนุสัญญาบ่เป็นของพวกเขาน้อย3เราทหารกะเด้อเป็นของคนลาวทั่วทุกมุมโลกนี่แหละจะเป็นเสือชาติลาวหรือว่าชาติใดก็แล้วแต่ที่ว่าจะช่วยคนลาวเนาะเนี่ยแม่นน่ะเป็นคะแนนเป็นก็อยู่คือเขาว่าล่าชื่อเอาแก้วออกเนี่ยเฮาก็เป็นคนลาวเจ้าของประเทศล่าชื่อเอาสปปออกเอาคอมมิวนิสต์ออกมันก็อันเดียวกันเนาะย่าอ้ายแม่นน่ะบ่ได้เอาหยังหลายมื้อนี้ก็บ่มีความเว้าเนาะย่าอ้ายก็ขอบใจเขาหน่อยที่ให้เขาได้เข้ามาอีกเทื่อนึงขอบใจในความพยายามเขาหน่อยมีอุปสรรคปานใดก็พยายามทางสบายดีย่าเอื้อยเด้อให้อยู่ดีมีแฮงเขาหน่อยขอบใจหลายๆย่าอ้ายบายขนาดบายผมขอบใจนะน้องเขาว่าผมขอบใจเด้อน้องเด้อบายนี่แหละพี่น้องถ้าเฮาหวังผลเพื่ออำนาจตัวเองมันบ้านเมืองเฮาดงดังข้างหน้าแท้คันเฮาคิดว่าหัวใจเฮาสามัคคีมีความหักกันซึ่งกันและกันนี่แน่นอนว่ามันไปได้ไปดีบ้านเฮาคนลาวเฮานี้มานี่เป็นล้านพ่อแม่อาจอื่นน้องพวกท่านไปเฮ็ดแบบอื่นมีไปเฮ็ดแบบอื่นได้พวกท่านไปตลาดกลับมาเดือหาเช่น10เส้นมากเส้นเขียนใส่กระป๋องหั่นแล้วก็ป้อนคือกันเฮ็ดเดือนนึงได้หาได้10ส่งไปซอยชาติซอยแผ่นดินอันนั้นทำบุญรวมกันบุญอันนี้บุญใหญ่หลวงแท้ๆบุญอันนี้บุญกูเอาชาติเอาแผ่นดินให้คนเฮา5 ล้าน 6 ล้านปัจจุบันนี้ได้อยู่สะดวกสบายบุญอันนั้นใหญ่หลวงแท้ๆขนาดคิดว่าไปนั่งภาวนาอยู่ในวัดยังสิบ่สู้บุญตัวนี้เทิงได้กินได้อิ่มเบิดทุกอย่างอิ่มหัวใจอิ่มห่างกายอิ่มท้องอีกพี่น้อง
ถ้าว่าพี่น้องเฮายังหวังดีต่อประเทศชาติบ้านเมืองพี่น้องอย่าสาเกินไปพี่น้องให้เขาห่วมนักการเมืองพักไว้ก็อย่าขอให้สู่เอาศาสตร์เอาแผ่นดินบ่แม่นแต่3ดาวทัพทหารกะอย่างเดียวดอกที่ว่าเพิ่นอยากได้ชาติได้บ้านในเมืองเฮามีประชาธิปไตยขนาดขอเชิญเข้าไปเป็นอันหนึ่งอันเดียวเขาจับมือถือแขนกันกูเอาชาติเอาแผ่นดินเฮาอย่าสิไปหวังแต่อำนาจวาสนาเดืองเงินเดืองคำเป็นผู้นำต้องฉลาดเป็นผู้นำต้องสัตย์ซื่อเป็นผู้นำบ่สร้างอำนาจสร้างความมักความแพ้มันจังแม่นผู้นำถ้าเป็นผู้นำหวังแต่นุชาบรรดาศักดิ์พี่น้องเฮ็ดไปเก้าตายแล้วเกิดเฮ็ดอีกเกิดขึ้นมาอีกซื่อสัตย์ได้เฮ็ดอีกก็คือเก่าไม่มีผลได้เห็นสายเพิ่นโทรเข้ามาเนาะเชิญเลยเด้อกำลังว่างอยู่พุ่นทั้งทั่วนายเนาะโทรเข้ามาเมื่อกี้มันทับกันกับแม่บ้านถ้าเพิ่นว่างแล้วก็โทรเข้ามาขนอยแน่นอนว่าขนอยนี่ใจขนอยบ่ขาดเมื่อไรขนอยบ่หนีจากหน้าจอเอาข้อเป็นประกันเอาชีวิตเป็นเดิมพันมันสิยากมันสิอยู่ปานใดแม้ที่เป็นแนวใดขนอยก็สิค้านมานั่งโต๊ะนี่เว้าให้พี่น้องปรึกษากับพี่น้องอยู่นี่เว้านำพี่น้องอยู่นี่เพราะขนอยห่วงบ้านเกิดห่วงแผ่นดินห่วงคิดฮอดบ้านฝังใจแห่บ้านแพรไสบึงคิดฮอดป้าคิดฮอดลุงคิดฮอดอาฮอดอาคิดฮอดเบนเฮาหลานเฮาถึงแม้นเขาตัดออกจากวงตระกูลคือบักท้องรุ่นท้องจริงมันตัดพวกเฮาก็แน่นอนเดี๋ยวนี้มันตัดแน่นอนบ่ต้องเดือดร้อนเรื่องมันตัดเพราะว่ามันจะเอาเหล้าพวกก็นั่นไปขาถิ่มหมดเดี๋ยวมันจะเอาแก้วมาแทนขอหักสบายดีขน่อยสบายดีอย่างแท้อยากขอจะควมเนาะขน่อยเนาะเอาเชิญเลยขน่อยเชิญเลยว่าเรื่องแก้วเลยนะแก้วนี่มันเป็นแก้วปุ้นซาเฮานี่นะโดยแม่นน่ะปุ้นมาปุ้นโดยเอาเปล่าละล่านี่นะเพราะว่าเอาพวกของหุ้นว่าตาบอดแต่มันบ่จักมันก็เลยเอาให้ไปเลยคือพวกเขาเนี่ยเขาจักคว่ำนี่นะเขาเบิ่งนี่นะบ้านตัวเองเป็นยังบ่อยตัวเองปกครองตัวเองเพื่อนโตพี่น้องโตลูกหลานของเขาเอากับมิศาสตร์ชื่อว่ามิศาสตร์ในแผนที่นั่นเป็นยังเขาจะว่าปกครองกันเองข้าพเจ้าเบิ่งข้าพเจ้าเลือกตัวเดียวนี่นะอันเดียวแล้วแต่เอาแก้วมันมาเป็นแบบมาปกครองประเทศโตเลยแก้วแล้วมันมีอีกอย่างแก้วกันนะการคนปกครองมันก็เอาของเจ้าคือคนอื่นนะมันจะเชื่อมบัตรสมบัติดินแดนตอนนี้วันใดมันจะได้มันก็เอาไปพอจะบรรลุเป็นเพื่อนกับเจ้าแท้เชื่อเป็นพี่เป็นน้องกับเจ้าแล้วก็เป็นพี่น้องคือจิตใจที่ใจเขาได้สะอาดได้เป็นเชื่อไปเรื่องเจ้าน้องเรื่องเจ้ากินเรื่องเจ้าเรื่องเมื่อกลับมาจะดิออกจากเรื่องอื่นครับบอกเกี่ยวของมาไหมอันนี้มีการแท้เชื่อเจ้าในมาเอาฟ้องเจ้าได้ทันเมื่อทันขึ้นไปจะไหนขึ้นมาละคือแบบนี้เพราะว่าแก้วเนี่ยนะแก้วเนื้อแก้วไตมันเขาเจ้ามันคนนั้นเดียวกันครับเขาเป็นคนนั้นเดียวกันเขาเป็นแม่ว่าโอ้อาว่าเขาเนี่ยสักแนวได้กับคนนั้นเดียวกันแต่ว่าเขาเนี่ยเชื่ออยู่บางเมื่อนะเขาเทียบกันเลยเพราะแม่ได้แก้วเนี่ยเชื่อไปเลยเขานะ
มีวิทยาศาสตร์เกี่ยวกันนี่นะมาเข้ามานำกันนี่นะเข้ามานำกันเรื่องทหารเนี่ยมันตายแบบพวกไม่ทำไมมันถึงไม่มีลูกการเมืองเนี่ยมันบ่อยเสียการเมืองมันเสียหนึ่งจะบอกเลยที่ตั้งแต่ประเทศเราเนี่ยเสียตั้งประเทศเสด็จเสียตั้งเจ้าชีวิตเสียนักโมหิจักอันนี้ข้าพเจ้าเบิ่งแต่สั้นทุกคนเบิ่งในใจกันแค่นี้อยู่หันบ่แม่นยุ่นนี่นะเดี๋ยวเอาเบิ่งนี่แกนี่ก็มีเสียแล้วก็บ่มีเสียอะไรเนี่ยมันก็เสียแต่ก็ข้องเจ้าเลยหน่อยคนเนี่ยตายนี่ตายมาเนี่ยรู้ว่ามันเกิดมามันก็เป็นแก้วคือเก่าแต่ว่ามันเหตุการณ์ในแก้วนี่จะเสร็จเนี่ยขยายอิทธิพลละว่าขยายอิทธิพลลาวเขมรขนาดเมืองไทยมาเลเซียอินโดนีเซียข้าว่าเขาจะเฮ็ดไปในนั้นก็คือบ้านนะความหวังของก็เป็นจังซั่นอันนี้มีให้ในข้าวโพดตัวนี้ข้าวเห็นมันเด็กนี่บาเป็นสุดท้ายแล้วข้าวเห็นแล้วตัวนี้เดี๋ยวนี้มาพุ่นบ้านเฮากำลังมาพุ่นบ้านเฮานี่เห็นบ่เยี่ยมทรูก็ไม่คนลาวตัวนี้นี่เขาบ่เบิ่งเงินนี่มันตีพลังมาเนี่ยมันตีระดับพลังนี่แต่มันมาเอาเนี่ยมันมาเอาก็เนี่ยมันตัวนี้ย่างก็รู้สึกตัวเลยมันแบบมันหลดมันตีอะไรมันแบบมันหลดแต่นั้นเป็นประเด็นนะก็ข้อลาของลาวอ่ะเนี่ยมันตัวนี้ว่าภาษาลาวนี่แบบกินข้าวเลี้ยงแบบแม่นนะนี่ตัวนี้เขาบ่เบิ่งตัวนี้สุวรรณภูมิกับสุวรรณภูมิก็บ่เบิ่งตัวนี้บ่ต้องเงินเป็นผู้นี่นี่บัดนั้นเป็นนะประเทศเขาผู้นี้เพราะว่าความเชื่อสุพรรณวงศ์จะเอาเมียเกี่ยวกับเมืองเอาเมียเกี่ยวแล้วมันก็เป็นพี่น้องกับแกมันเป็นลูกเคยกับเจ้าเขาจะได้ยังก็ต้องให้หมดอ่ะคนไปมัดทุกสิ่งอย่างจะมียังพอพระเฒ่าเด้จะพาพระเฒ่าจะบ่ได้จะพาน้องเมียจะบ่ได้จะพาลูกหลานก็จะบ่ได้จะเป็นเคยเด้จะต้องนอนอยู่นอนโตจะนอนโตจะโตจะใส่ยูก็เป็นว่าปีตัดนี้ในยังเงินใส่มันมาคนลาวอยู่คนลาวที่ว่าอยู่ในการอยู่ในชนบทป่าดงนี่แหละที่ในเวียดนามนี่แหละพากันตายบ้านนี้เจ้าเองมันบ่ตายได้แถวนี้บ่ตายอันนี้เพราะว่านาละค่าเนี่ยควรจะเชื่อเลยในค่าคนทานน่ะมันค่าไปหมดมันเนี้ยพวกเขาไปอยู่บ่ได้บรรยากาศตรงนี้ไปจะลึงดูดไปตามประเทศอยู่แล้วประมาณก็ต้องไปใส่ประเทศเพื่อนบ้านตรงนั้นแหละนั้นตรงนั้นมันมาขยายอิทธิพลอยู่ในอเมริกานี่อีกคือเราได้ประตูมือทุกคนนะเป็นกว่าพาเรื่องบ่มันเป็นพวกเรียนนี่บ่มันเป็นศาสนาอะไรนี่บ่เดี๋ยวนี้บ่มีตัวอันนั้นได้ปะนี่มันมาต่อสู้เจ้าได้มันก็ว่าจะตั้งการต่อสู้เจ้าก็ตั้งจะตั้งการต่อสู้มันก็มาจะตั้งการต่อสู้กันกับสู้ฟ้านี่อันนี้แหละแค่บังเอาเขาเนี่ยจะต่อสู้อยู่เวลามันก็มาจะตั้งต่อสู้อยู่เวลากันแต่มันต่อสู้เจ้าได้ถ้าเป็นคนที่เท่ากันได้ตัวนี้แจ้งที่สุดเลยแจ้งแต่ว่าภาษาทุกเกี่ยวในว่านะแต่กี้เนี่ยว่าภาษาลาวว่าภาษาไทยจะมีมันมี2-3คนแต่คนพวกเราคนหนึ่งอันนี้ต่างๆไม่ว่าดีๆมันที่นี่มันเรียนว่าภาษาเราเป็นเนี่ยว่ามันนี่มันก็ได้ยินแล้วว่าเป็นภาษาเราเป็นมากเราเรียนว่าภาษาเราเป็นนี่ว่าที่สุดเราว่านี่ว่าที่สุดอันนี้เป็นการพวกกันมันขโมยเก็บเฮียนศึกษาเนี่ยเอาของมือเก็บเด็กในเศรษฐกิจเพื่อให้เหมือนกับโฆษณาชั่วๆก็เอามาประจานของเขาอันนี้มันไม่อยู่ที่ไหนบ้างนะครับเลิกบ้างนะครับเราต้องที่มีสเลยสำหรับเราเนอะมันเลิกฉะนั้นเอติปันนี้มันเอามาจากคุณมันมาจากคุณสลากตัวอันนี้มันกลายว่าอยู่น้ำเจ้ากินน้ำเจ้าแล้วเก๋เข้าเจ้าใกล้กับเจ้าแล้วเป็นแค่เที่ยวเจ้านี่แหละแค่เที่ยวเจ้าฆ่าเจ้านี่แหละมาเท่าในแต่ก่อนเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยข้าไปจะมีเงินน้อยเดี๋ยวผู้ไปอยู่เป็นเคยเห็นกับผู้กับแบบแต่ว่ามันเอาแต่ได้แต่ขึ้นนะโฆษณาเราไว้เอาไปกันขึ้นแบบยามเรียนจากเสร็จเลยอันนี้มันก็คือเรื่องอันนี้มีมันไล่โอกาสในต่อสู้มันจะมาจัดตั้งการต่อสู้คือกันเพราะมันเชื่อกันมันช่วงเข้ามาเรื่องการต่อสู้มันช่วงเข้ามาเจ้าโอเคตะกี้ว่าเขาตั้งนานมันพาเรื่องเขาถือศาสนาพุทธคนอาพี่น้องเราเนี่ยถือศาสนาพุทธเดี๋ยวนี้มันมาเอาศาสนาพุทธแต่เราอยู่ในการต้นมันเป็นเหมือนมีศาสนาพุทธ
อันนี้มันก็มาเอาเงินเจ้าโฆษณาชวนเสื้อผ้าจะไปไหนอันนี้จะไปคริสเตียนมันก็ส่งคนคริสเตียนมาคือเป็นกรรมการอุปถัมภ์นะคนคริสเตียนแล้วก็คริสเตียนแบบนะเจ้าพระเวทมันเนี่ยปัจจุบันได้ทำมั้ยอันนี้คนลาวอยู่คนอยู่ในเมืองลาวเนี่ยผมจะเรียนกันแกมันโครงการโปรแกรมใหญ่ที่สุดแกมีบ่มีเสียแล้วก็บ่มียังมีแต่กำไรกับกำไรตัวนี้กำไรกับกำไรนี้กำไรยืนยันต่อหน้าเฮากำไรมัดสิ่งศักดิ์สิทธิ์วัดของเขากำนันเอาครับเรื่องคนคันมันตายเวียดนามเนื้อนำไปเนี่ยตายนี่แม้เข้าเฮ็ดคือไอ้วีอยู่ในไปที่เป็นกิจแบบโคเรียจะเฮ็ดคุ้มนี่ซาโคเรียกับโนเรียนมันจะเฮ็ดคุ้มนี่มันอยู่ในไปที่แต่มันเฮ็ดบ่ได้เพราะประเทศโคเรียเนี่ยมันบ่มีประเทศอื่นมาอยู่ใกล้กันมีแต่โคเรียกับโคเรียมันเข้าบ่ได้มันไม่ยอมไปประเทศเวียดนามนี่มาประเทศเวียดนามมันมีลาวมีเขมรมันไปลี้เอาอยู่นั่นลี้เอาพวกนั้นมันขายคนมันขายสุภาพละวงไอ้สุภาพละวงเสื้อนี่สุภาพละวงแต่เสื้อไปหมดนะเอาเบี้ยแก้วน้ำแก้วอยู่น้ำแก้วไปเที่ยวเที่ยวมันเอาโอเคก็ช่วยเจ้าเริ่มจะช่วยเจ้าสองจะเป็นลูกด้วยไปสามจะไปอยู่ในหลักศาสนาของไทยสี่จะอยู่ในองค์การของไทยจะต้องสร้างไทยนี่ก็นักขึ้นในชั้นสร้างที่ก็นักขึ้นในชั้นการล่างสมองจะล่างสมองกันในเขาจะต้องว่าเรียนตู้เลยแต่ที่มันเป็นประเทศลาวกันมันทุกข์เลยมันว่าก็มันจะซื้อลาวนี่คนจะได้ดีนะว่าปฏิเลยฝรั่งเมืองเลยจะเอาเงินมาปล่อยเนี่ยเราเอาเงินเอาเครื่องของมาปล่อยเนี่ยเอาไปปล่อยที่เมื่อไปดินแบบนั้นนี่เราเอาดินไปเอาเงินไปจากพระเจ้าอย่างไรมันไม่เคยว่ามันมีจะเกิดมันเอาของมันหมดมันเอาเลยไม่รู้เหมือนกันอันนี้เขาต้องดูคนเราไปสักว่าการเรื่องราวอันนี้มันอ่อนแอที่สุดเอาประจักษ์เพราะว่าการเรื่องนั้นเนี่ยมันอยู่ไปอยู่ลงมาเรื่องการเมืองว่าการขึ้นแต่การขึ้นกังวลเนี่ยนี่จะไปเอาคนจริงๆเนี่ยเรื่องเป็นมาประทับรับรู้อารามสมองกระจอกมันเป็นการเมืองคนเข้าทหารเข้าไปไปร้านไปเรียนการไปเรียนว่าเราเรื่องการเมืองเราเรื่องการเมืองคิดชวนเขาไปว่ามีตัวนี้ตัวเขาเสียตัวนี้หรอกนายทหารไปว่าข้าราชการทหารผู้แทนข้าราชการพวกนักปกครองแต่ละแค่แต่นางไปขึ้นตัวนักชีวานว่าแบบเขาไปจะว่าเรื่องการเมืองเขาว่าเรื่องแล้วมันเชื่อตัวนี้แหละกันอันนี้มันก็คือการแบบจะพาคนมันว่าคือจะเรื่องนี้จะเอาเข้าวิโอกาสจะมีมาต่อสู้มาโต้ตูมาอ่านดึงมาเบิ่งโอ้ที่มันเป็นสิ่งที่แล้วเขาเสียมันมีก็เขาต้องต่อสู้มันก็ชนคนมันมาต่อสู้มันอีกนี่เดี๋ยวนี้มันเจอส่งมาต่อสู้มันอีกมาต่อสู้เราอีกมันต่อสู้มันคือกันแต่ความจริงอ่ะมันเป็นพี่น้องกันกับมันอยู่พุ่นมันมีคนส่งมาอยู่ที่จะเห็นแบบจะไปเป็นคนเราเนี่ยท่านมันมาว่าเนี่ยโอเคภาษาเราเนี่ยสำหรับแบบภาษาลาวโอเคว่าภาษาลาวแต่มันมีคนอื่นแบบเกิดชนเผ่าได้มาช่วยไปอยู่ในตัวว่าภาษาเขาชนเผ่ามันว่าภาษาชนเผ่านี่จะคล้ายแบบอย่างว่าโอเคเขาว่าภาษาเราเป็นภาษาอะไรอันนึงคนเราลูกเราเป็นอะไรว่าเรื่องนี้มันว่าแบบนั้นแต่ว่าคนเข้าว่าต้องสงสัยร้อยส่วนใครทั้งตัวนี้ทั้งภาษาบุ้งมันอยู่มันตามันบอกปากมันว่าอะไรตาหน้าตามันว่าอะไรสมองมันเป็นอะไรหน้าตาเป็นอะไรเขาต้องสังเกตคนผู้นี้อันนี้ข้าพเจ้าไม่เห็นอันนี้คนผู้นี้มันคนดีวันนี้กูก็ต้องมันว่ามันนี่เพราะว่าเดี๋ยวนี้มีว่าชาวก็คือบัวบานว่าแบบภาษาเราซึ่งแล้วก็มีหมดสิก็นี่เราก็ว่าภาษาเราซึ่งหมดแล้วว่ามันมีหนึ่งก็มีมันเป็นนักต่อสู้อันนี้มันเป็นนักต่อสู้มีนักคนกับคนเชื่อมเข้าไปใครเข้าผู้ใดที่บอกจะเข้าไปหามันแบบจะเลยมันจะชวนจะไปตายนั้นมันจะไปตายมันชวนจะไปตายเอาเงินเจ้าฆ่าเจ้ากินเจ้าเท่านั้นเขาจะขอบใจเท่านั้นได้โอเคขอขอบใจหลายเอาอะไรเนาะอยู่ดีไม่แห้งอันนี้ก็ดาสดอนกันบ่อยมันออกมาเขาก็บอกว่ากันเพิ่นออกมาว่าความจริงเด้เพิ่นเห็นเพิ่นได้ฟังเข้าหูเพิ่นเห็นข้าตาเฮาสิไปว่าคัดค้านว่าโอ้เจ้าว่าบ่ได้ว่าบ่ถูกบ่แม่น
พิ่นเห็นแล้วเขาก็ต้องเพิ่นก็ต้องได้เว้าอันนี้แหละเพราะว่าขน้อยออกมาน้ำแทงผู้เก่าออกมาสี่เป่าเว้าแต่ความจริงถ้าใครเห็นความจริงจริงบ่ถูกต้องเขาก็ต้องออกมาเว้าอยู่ในนี้ทุกคนมีสิทธิ์ออกมาเว้ามั่งขน้อยเป็นทหารกองทัพแห่งชาติพระราชลาวเพื่อปกป้องดินแดนตอนหญ้าปกป้องพี่น้องประชาชนออกมาเป็นคนรักษาเกียรติและศักดิ์ศรีออกมาเพื่อปกป้องพี่น้องถูกเหยียดหยามทำลายนักการเมืองที่ว่าบ่ดีบ่งามออกมาสร้างอิทธิพลอันนั้นแม่นสามเหล่าทหารกาจะออกไปต่อว่าต่อขานเพื่อให้มีความยุติธรรมเพื่อให้คนเฮาเข้าใจสิบ่ปล่อยพวกโจรมาลอยนวลอยู่นี่บ่ได้เด้ขนาดพวกโจรปล้นของคนลาวเฮาไปบนไหนเขาก็ปล้นเอาเงินจากอเมริกาเมื่อเมืองลาวเขาก็ปล้นมาอยู่อเมริกาเขานำมาปล้นเห็นบ่เพราะมันเครือมันไม่เครือข่ายของมันพี่น้องก็ให้พี่น้องฟังกันคักๆนะนักการเมืองทุกนักการเมืองที่ว่าออกมาว่าถ้าคนดีเขาฟังน้อยเดียวนึงเขาก็เข้าใจถ้าคนจังได๋ฟังน้อยเดียวเขาก็มันก็ผิดหูอันนี้แหละพี่น้องสำหรับกองทัพแห่งชาติพระราชลาวคือนักรบพิเศษ3หน่วยทหารกา3คนหักษานหักแผ่นดินมีท่านดร.พาดีชัยแสงเป็นหัวหน้าและรองท่านชัจจะอันนี้เป็นคนบริสุทธิ์บ่ขุดฝุ่นบ่ขุดผีฟังเอาโลดพี่น้องฟังเอาบ่เหยียบหยามทำลายน้ำใจผู้ใดบ่มีว่าชุดงามเบิดว่าออกมาแต่ละขอแต่ละควบมือถึงลักษณะท่าทางเรียบร้อยอ่อนสอยดีทั้งนั้นอันนี้ว่ามันขน้อยโยงขน้อยนั่งควบขึ้นมานี่ปีที่2ที่3น่ะเพราะฉะนั้นขน้อยเองจึงเลยขอเป็นออกมาอีก2-1เพื่อต่อต้านเพื่อตอบโต้ขน้อยจึงออกมาตั้งน้ำแทงผู้เก่าออกมาสีเป่าเว้าแต่ความจริงอันนี้แหละขน้อยถ้าคนบ่จริงใจถ้าขน้อยหูขน้อยบอกได้เด้ขน้อยหูจักขน้อยเห็นในตาได้ยินในหูของขน้อยเองแม่นพักการเมืองไหนก็อย่าแม่นขน้อยเว้าโลดเพราะว่าขน้อยบ่อยากให้คนต้มกันไปอีกต้มแล้วต้มแล้วต้มอีกอยู่บางคนก็อยู่เพื่อน2สันค้าขึ้นหานสูบยาสิกากินบาร์บีคิวเฉยเพราะได้รับเงินจากพี่น้องประชาชนส่งไปให้ตัวเขาแบบนั้นตัวเขาแบบนี้เห็นบ่อันนั้นมันบ่ดีเห็นบ่มันเป็นบาปเป็นกรรมเอาเงินไปส่งไปให้ผู้นั้นผู้นี้บางคนเด่นในพรรคการเมืองมีเมียน้อยอยู่เมืองลาวผมก็มีเห็นบ่เงินเขาสนับสนุนไปว่าโตสิเอาชาติเอาเมืองแผ่นดินแท้ที่ไปสร้างเฮือนให้เมียน้อยอยู่พุ่นซื้อรถโตโยต้ากระบะวิโก้ขี่กุยอยู่พุ่นคือบ่อันนั้นมันบ่กินแห้งคนบ่นั่น
คำว่าทหารกล่าวออกมานี่เครื่องไล่ม้าเห่าบัดนี้เดี๋ยวนี้หันเครื่องไล่หันไปนั่งเห่าหมาบัดนี้จักหมามาแต่ไทยหมามาแต่โซเวียตว่ามาแต่เวียดนามบอกนั่งเห่ากันดับสาบอันนั้นเห็นบอกพี่น้องถ้าคนเขาเราดีไม่มีไฟต่อว่าต่อขานดอกบ่มีการเมืองมันมีข้อเมามีแต่การทับถมโจมตีอย่างเดียวมีต่อหลักถอนขนหาถอนขนผู้นั้นผู้นี้ผู้นี้อันนั้นแหละพี่น้องมันยี่ห้อเดียวบักท่องสิงท่องรุ่นบักขันไตไก่สอนของวิหารยี่ห้อเดียวกันตำราอันเดียวกันอีกทฤษฎีอันนี้เขาเฮียนจบมาจากฮานอยพวกนี้เฮียนมาตัวเฮียนมาต้มเฮียนมาขาคนเท่านั้นเห็นบ่บ้านเฮาถึกตัวถึกต้มถึกลมถึกจมบัดก็ย้อนแก้วพวกนี้นะขอฮะกันน้องสบายดีขน่อยสบายดีทานน้ำแข็งเสียงมันจะถอนเด้อขน่อยเด้อยับออกใกล้ๆในไหนครับสบายดีทานน้ำแข็งอันนี้ขอบพระเจ้าเองนะสบายดีท่านดร.สบายดีขน่อยครับสบายดีพอถึงทุกคนนะที่เขามาประกอบส่วนในรายการของการน้ำแข็งทุกเก่าสุดเนาะแล้วก็วันนี้ก็พอเรียนเรื่องการในคนสนใจวงสวรรค์การในคุณบัตองและการศึกษาเกิดความเป็นนักเป็นอย่างสูงก็พอเรียนมาเป็นคณะศึกษาทุกท่านแล้วก็หัวหน้าเขตของสมุทรแล้วก็พอเรียนมาเป็นเราทหารทุกเราซึ่งเป็นน้ำใจหักษาเรียนกับ3เราทหารจ่าและก็พอเรียนมาเป็นพี่น้องชาวเราทุกประเภททุกคนทุกสันทุกเผ่าในทั่วโลกเนาะอันนี้ข้าพเจ้าเองกำลังฟังอยู่จะรู้สึกว่าตื่นใจให้ต้นการฝึกการอธิบายของสุภาษิตเขามาประกอบส่วนในคำพูดนี้ทุกอย่างกันล้นแล้วจะเป็นความจริงวัดก็ได้บอกออกมากันเลยถูกต้องตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะว่าแต่ในสังคมลาวอยู่ในอเมริกาหรือว่าสังคมลาวอยู่ในประเทศลาวมันก็เกี่ยวของพวกกันเป็นไปวัดข้าพเจ้าเองก็ร่วมด้วยทีมงานของ3เราทหารกาพวกเขาพยายามแก้ไขเรื่องนี้มาตลอดพวกเขาก็เห็น2ทางก็มันหกมันหนาแต่ว่าเขามันหกมันหนาต้องพากันฉากทางก็จะว่ามันแป้นแล้วเขาไปจะส่องเองสักครู่นี่มันจะเป็นหนาตาเป็นจังไดปวดเท้าเป็นจังไดเดี๋ยวนี้มันก็ยังลดยังหนายังตึ๊บเขาว่าพยายามซอยกันทุกคนซอยกันปากทางป่าที่ว่ามันเป็นเสียงน้ำของการต่อสู้การกอบกู้เอกราชมาให้เล่าของพวกเขานี่ซอยกันถ้าเขาบ่ซอยกันมันก็ดับเบิ้ลแค่ขยายออกมันก็จะมือหนาขึ้นและมือร้ายขึ้นพวกเขาก็ดับเบิ้ลลำบากในการต่อสู้หรือว่ากอบกู้เอกราชแต่ประชาธิปไตยมันบ่มันว่ามันสิง่ายไปกว่าหนามันจะยากไปกว่าหนาเรื่อยๆพอต้นไม้คิดว่ามันใหญ่แล้ว42 ปีแล้วหากของมันก็แข็งแกร่งหากฝอยของมันก็ขยายไปหลายๆพื้นที่เกิดลูกเกิดล้านเกิดสาขาขึ้นมามากมายอยู่ในต่างประเทศพวกเขากับพยายามตัดต้นไม้ตัวนั้นทิ้งตัดหากตัวนั้นทิ้งตัดกิ่งหญ้าของมันทิ้งเพื่อเอาสิตั้งสิได้เผามันบอกง่ายๆซะถามมาแล้วเผาต้นไม้ตัวนั้นแล้วหากแก้วมันก็ตายหากปล่อยมันก็ต้องตายแต่ปัญหาของมันอยู่บนไหนเป็นยังต้นไม้ตัวนี้มันยังไง
เป็นยังสมัยตัวนี้มันจะเติบโตเพราะมันมีคนไถ่หน้ามันคนเลี้ยงหน้ามันคนใส่ปุ๋ยมันคนรู้ถนอมมันก็เลยเกิดเป็นต้นใหม่ที่เกิดต้นใหม่อันที่คนบ่นับถือคนบ่ต้องการแต่พวกเขาจะเห็นแสดงว่าสีป่าป้ามต้นใหม่ต้นนี้แล้วก็ป่าป้ามที่เกิดต้นนี้ได้มันก็ต้องอาศัยความเข้าใจจากพวกชนประชาชนคนเราคนเขาที่เห็นคนจากเป็นดอกบัวหลายคนก็สับสนในปัจจุบันนี้ว่าแต่ฮันคือว่ากองทัพนี่มันไปกองทัพเป็นแท้เงินไปเป็นทหารคุมไว้กันแท้คือข้าพเจ้าได้ทราบข่าวมานี่คือคนบ่เข้าใจคนอยู่ข้างนอกก็จะบ่เข้าใจว่าทหารใช้ผ้าเกิดมาจากไสต้นต้อใช้ผ้าอยู่จังไรใช้ผ้ามาจังไรทำผู้ข้ามนอสวรรค์ผู้ข้ามนาสระนิกรมาจากไสดังนั้นจึงเกิดเป็นกองทัพเป็นชาติขึ้นมาไม่ได้คำขึ้นมือหนึ่งวันหนึ่งหลายคนเราพบเขาที่อยู่ต่างประเทศพิเศษชุดการแมนผู้ติดตาม